ดีค่ะขอเชิญทุกท่านร่วมกันแบ่งปันน้ำใจเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตและอาชีพของผู้พิการทางด้านสายตาร่วมกันนะคะ ยาวใหญ่นะใหญ่อยู่ใหญ่อย่างนี้